ประมาณ66ล้านปีก่อนเหตุการณ์การสูญพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตบนโลกระบบนิเวศถูกโจมตีอย่างหนัก2 ครั้งด้วยการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่ปกคลุมบรรยากาศด้วยคาร์บอนไดออกไซด์และอุกกาบาตขนาดประมาณแมนฮัตตันพุ่งชนโลกฝุ่นจากการพุ่งชนลดหรือหยุดการสังเคราะห์แสงของพืชจำนวนมากทำให้สัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อที่กินพวกมันต้องอดอยากในเวลาอันสั้น1 ใน 3ของสายพันธุ์บนโลกหายไปตลอดกาลและไดโนเสาร์ขนาดใหญ่พาเทโรซอรัสบินได้หมึกมีกระดองและสัตว์เลื้อยคลานในทะเลที่อยู่มานานแสนนานก็เป็นอันหายไปจากยุคก่อนประวัติศาสตร์อาจราวกับว่าไดโนเสาร์โชคไม่ดีแต่การสูญพันธุ์ในระดับที่แตกต่างกันได้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งและยังคงเกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวเราทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมผลักให้บางสายพันธุ์ออกไปจากสภาวะที่เหมาะสมกับมันในขณะที่สร้างโอกาสใหม่ให้กับสายพันธุ์อื่นสายพันธุ์ที่รุกเข้ามายังแหล่งอาศัยใหม่เอาชนะสายพันธุ์พื้นเมืองและมีบางกรณีทั้งสายพันธุ์นั้นก็ถูกกำจัดทิ้งไปเนื่องจากการปรับตัวที่ดีกว่าของสิ่งมีชีวิตใหม่อย่างไรก็ดีบางครั้งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นเร็วเกินไปกว่าการปรับตัวสำหรับสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ทำให้สายพันธุ์หลายพันธุ์ต้องล้มตายในแบบทันทีในทางธรณีวิทยาเราเรียกว่าเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่และแม้ว่าเหตุการณ์นั้นอาจเกิดขึ้นได้ยากนักบรรพชีวินวิทยาสามารถที่จะบ่งจำแนกพวกมันบางชนิดได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยบันทึกฟอสซิลที่ซึ่งเชื้อสายของมันที่คงอยู่ในชั้นหินแต่ละชั้นหายไปในทันทีอันที่จริงการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ถูกใช้เพื่อแบ่งประวัติศาสตร์โลกเป็นยุคต่างๆแม้ว่าการหายไปของไดโนเสาร์จะเป็นเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นนานก่อนไดโนเสาร์จะมีอยู่เสียอีก252ล้านปีก่อนระหว่างยุคเพอร์เมียนและไทรแรสสิกมวลพื้นของโลกรวมตัวกันเป็นทวีปหลักทวีปเดียวเรียกว่าแพนเกียเมื่อมันอยู่รวมกันอย่างนั้นส่วนในของทวีปจึงเต็มไปด้วยทะเลทรายในขณะที่แนวชายฝั่งเดียวทำให้เขตทะเลน้ำตื้นหลายแห่งหายไปซึ่งมันเป็นที่ก่อกำเนิดของความหลากหลายทางชีวภาพการระเบิดครั้งใหญ่ของภูเขาไฟทั่วทั้งไซบีเรียพร้อมกับอุณหภูมิที่สูงมากน่าจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกความวุ่นวายเหล่านี้ส่งผลให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต 95% ในมหาสมุทรและบนผืนดินสัตว์เลื้อยคลานแปลกๆจากยุคเพอร์เมียนหลีกทางให้กับบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ที่เรารู้จักดีกว่าในทุกวันนี้แต่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตอันแสนไกลตลอดระยะเวลาไม่กี่ล้านปีการเปลี่ยนแปลงของแผ่นน้ำแข็งยักษ์ที่ขั้วโลกของเราได้ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นและลดลงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสภาพอากาศและกระแสน้ำในทะเลด้วยเมื่อแผ่นน้ำแข็งแผ่ขยายออกร่นถอยลดลงและกลับไปเป็นดังเดิมสัตว์บางชนิดอาจปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงหรืออาจย้ายถิ่นไปยังที่มีสิ่งแวดล้อมเหมาะสมกว่าอย่างไรก็ดีสัตว์อื่นๆเช่นสล็อธยักษ์ไฮยีน่ายักษ์และแมมมอธสูญพันธุ์ไปการสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่เป็นเวลาเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศและระบบนิเวศเนื่องจากการละลายของน้ำแข็งแต่มันก็ยังมีส่วนซ้อนทับของการเกิดขึ้นของสัตว์จำพวกโอมินิดในแอฟริกาเมื่อ 150,000 ปีก่อนตลอดการปรับตัวของพวกมันต่อสิ่งแวดล้อมใหม่สร้างเครื่องมือและวิธีการใหม่สำหรับการรวบรวมอาหารและการล่าสัตว์มนุษย์อาจไม่สามารถล้มสัตว์ใหญ่ให้มันสูญพันธุ์ได้ด้วยมือเดียวแน่เพราะสัตว์หลายพันก็อยู่ร่วมกับเรามาเป็นเวลาหลายพันปีแต่ในปัจจุบันมันชัดเจนเครื่องมือและวิธีการของเรากลายเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพที่มนุษย์ไม่ตอบสนองต่อธรรมชาติอีกต่อไปแต่เปลี่ยนแปลงมันได้โดยตรงการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นเป็นปกติเป็นพื้นหลังของระบบนิเวศแต่การศึกษาแสดงให้เห็นว่าอัตราการสูญพันธุ์ในปัจจุบันสำหรับสิ่งมีชีวิตในหลายอย่างมีมากกว่า100 ถึง 1,000 เท่าของพื้นหลังตามปกติแต่ความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์เดียวกันนี้ที่ทำให้มนุษย์สามารถขับเคลื่อนการสูญพันธุ์ยังสามารถทำให้เราป้องกันมันได้ด้วยโดยการศึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์การสูญพันธุ์จดจำว่ามันเกิดอะไรขึ้นในปัจจุบันเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศและใช้ความรู้นี้เพื่อลดผลกระทบที่มีต่อสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นเราสามารถเปลี่ยนผลกระทบมนุษย์ที่มีต่อโลกจากอะไรบางอย่างที่มันบ่อนทำลายเช่นเดียวกับอุกกาบาตขนาดใหญ่เป็นการให้ความร่วมมือกับอนาคตในด้านความหลากหลายทางชีวภาพหากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้